ทำไมฉันถึงถือเจ้าหนี้แล้วเนี่ยโอ้ใช่ของเฟดนี่นะแล้วเขาหายไปไหนอะถ้าฉันพูดคำหยาบเขาอาจจะโผล่มาก็ได้จิย่าย่าโอ้ไม่นะเจ้าบ้าเอ้ยหน้าที่ไปลบจักรวาลยังทำให้นายไม่พอใจอีกเหรอหุบปากโอ้ยมันจะไม่มีค่าเลยถ้าไม่มีใครสนใจมันแกแย่งหน้าที่ของฉันไม่มีใครพูดถึงฉันเลยฟันเน็ตว้าย แกจะหนีไปไหนไม่ได้หรอกนะวายจุยไปตายซะไอ้เหี้ยสะพายไอ้พวกนั้นคือระเบิดเหรอโอ้ยนั่นไงเดี๋ยวฉันจ่ายล่วงหน้าที่หลังนะแล้วคนข้างๆฉันนี่ใครเหรอไอ้โง่เอ้ยเป็นชื่อที่แปลกดีนะฉันว่าน่าจะเกิน 9,000 แล้วล่ะขอให้โชคดีฮะฉันจำแกได้เป็นโอกาสที่ดีที่จะฆ่าพวกแก2 คนเชื่อน้อยไอ้เหี้ยเอ้ยดูอยู่ตัวเองสิอยู่ทำร้ายตัวเองสิอยู่ย่าฮะย่าเฮ้ยน้อยย่าไอ้บ้าเอ้ยโถเอ้ยน่าอายชะมัดเลยฉันจำได้แล้วคอนนี่เองเจ้านั่นเกือบจะฆ่าตัวตายแล้วสิทำไมหมอน้องจะมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยฮะ